MC, yeah, host MC that can play a little bit of poker. Yeah, nice. Okay, fun and สวัสดีครับน้องท็อปนะครับเทสตักทีมสตาร์กับตันนะครับและตอนนี้ผมอยู่ที่ซีเฟลประเทศออสเตรียครับและทุกคนนะฮะเชิญพบกับรายการพิเศษของเราเลยเทนตักทอล์กสเปเชียลเทนตักทอล์กเวอร์ชันพิเศษที่ผมได้ไปคุยกับเฟโดโฮลส์ครึ่งชั่วโมงอ่ะวันนี้เรามาถ่ายทำกันถึงยุโรปที่ซีเฟลเลยแล้ววันนี้เราได้เกียรตินะครับจากนักโป๊กเกอร์ระดับตำนานนะครับเฟโดโฮลส์เขาพูดเรื่องของอดีตเรื่องของสิ่งที่เขากรายมาทำไมเขาถึงได้มาทำโป๊กเกอร์โค้ดทำไมเขาถึงรู้สึกว่าการสตั๊ดดี้มันสำคัญสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จมาเขาได้มันมาได้ยังไงอะไรประมาณนี้นั่งคุยกับเขาครึ่งชั่วโมง45 นาทีเรารู้สึกว่าเราเก่งขึ้นเลยเราเติบโตขึ้นเลยในฐานะของโป๊กเกอร์เพลเยอร์แล้วก็ในฐานะของมนุษย์ด้วยก็ถือว่าเป็นสัมภาษณ์มุมแบบใกล้ชิดนะครับเราก็ได้ดูอย่างใกล้ชิดก็ฟังเขาก็รู้สึกว่าพูดได้แบบโฟล์คล่องมากๆก็คือเขาน่าจะเก่งรอบด้านแล้วก็ค่อนข้างจะอัธยาศัยดีด้วยจริงๆแล้วเฟโดก็เป็นคนที่เฟรนลี่คนหนึ่งก็เป็นคนวัยเดียวกันเนาะในช่วงวัย30ต้นๆที่รู้สึกว่าเขาอยู่ในโลกของโป๊กเกอร์มานานกว่าเขาประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย One really important concept I think is the main thing you see with less experienced younger players is that their whole idea of self-worth in this concept แค่ฟังเขาพูดก็ได้ความรู้แล้วอ่ะเขาพูดเรื่องแบบเวิร์กฮาร์ดเรื่องแนวคิด mindset เรื่องโป๊กเกอร์อะไรอย่างงี้ซึ่งก็ไปหาดูได้นะครับคลิปที่เฟโดสัมภาษณ์ในเทเลตักทอล์คครับการได้คุยกับฟีโดก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอยากให้ทุกคนได้ดูกันครับอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วโป๊กเกอร์มันต้องศึกษาต้องขยันศึกษาครับก็สามารถศึกษาได้ที่เทนาตักเอ็กโป๊กเกอร์โค้ดครับก็จะเป็นวิดีโอที่เทนาตักเอามาแปลไทยพูดไทยให้แล้วก็ผมเองครับที่พูดไทยสอนคนไทยอยู่แล้วก็สามารถศึกษาได้ที่นี่ได้เลยครับและนี่คือเฟโดโฮสนะครับสำหรับคนที่โอ้โหมันเป็นเกียรติจริงๆที่ได้มาเทนตักทอล์กกับเขาในวันนี้ขอบคุณเฟโดโฮสมากๆนะครับ This is เฟโดโฮสขอบคุณครับเฟโดโฮสคือความพิเศษของคอร์สนี้จริงๆนะเขาเล่าให้ฟังว่าเขาจะจัดบูตแคมป์อีกเรื่อยๆหมายความว่าคนที่เรียนที่นี่ก็มีโอกาสได้เข้าไปเจอฟีโดโฮตัวเป็นๆหรือเจอทีมโป๊กเกอร์โค้ดตัวเป็นๆได้เลยครับอย่าลืมติดตามชมกันถึงเวลาแล้วครับพี่แชมป์ที่เราจะลง Alpine Classic นะครับ $1,100ครับผมเรามาลงเลทรีจิสเตอร์ไปประมาณ2ชั่วโมงแต่เห็นเต็นท์บอกว่ามีอยู่ประมาณ100บิ๊กไบค์ก็ถือว่าดีฟอยู่ครับเพราะว่าเริ่มต้นเขามี250บิ๊กเลยนะครับก็เลยเรามาลงช่วงประมาณเนี้ย100บิ๊กไบค์80บิ๊กอะไรเงี้ยกำลังดีรายการเอาพายก็เป็นรายการ 2 day event นะครับไงก็ฝากเอาใจช่วยผมกับท็อปแท็บด้วยนะครับต้องแบกทั้งคู่Yeah.
เพิ่งตกรอบมานะครับ เอาพายนะครับคลาสสิกนะตกอันดับที่ 65 ก็เรียบร้อยครับ GG ครับผม คอเยอะมากเป็นเยอะมากในบ้านซ้ายมือผมโคคอบ่อยมาก แล้วโคคอทุกตลอดเลยโคคอเยอะก้าวโคคอแบบไม่ให้อะเครียดอ่ะเพราะเขาจะกินข้าวกันแต่ผมชับไปแล้วแล้วเขาเองปีนเขาต้องหมอบไม่ได้ตลกเด่นใช้สตาร์จี้เราก็
หิวข้าวมันมากเลยอย่างผมเลยล่าสุดที่กินก็คือข้าวช้าโรงแรมเลยตอนนี้ก็เป็นเพื่อความหิวโหยของนักโป๊กเกอร์ชาวไทยทุกคนนะพี่โอมีกี่ชิปครับแบบนี้700,000 กว่าทำไมอ่ะ ถึงเหรอพี่เต้นมีเท่าไหร่ครับ น้อยกว่าพี่โอครึ่งหนึ่ง 300,000 กว่า พี่โตมีเท่าไหร่ครับ แสนเดียวครับstarting stack ครับ โคตรจอกเลย นี่ แสนเดียว เทน้ำหน่อยปะ กินน้ำอะไรบัวกิน3 แพงทั้งหมดแล้วตายแล้ว พี่ท็อปกี่ชิปครับ 0 ครับ บัตรครับ เชล วันนี้จริงๆก็เป็นวันสุดท้ายของผมแล้วครับพี่แชมป์ซึ่งวันเนี้ยเดี๋ยวเรา2คนก็จะลง 330 ยูโรนะครับฟรีซเอาท์ลายเลเวลละ 25 นาที โอเค โอเค ฝากความหวังความฝันของคนไทยด้วยนะพี่ สู้ต่อแทนผมด้วยนะพี่แชมป์ ได้ครับน้องชาย ไม่เดี๋ยววันนี้สู้ด้วยกันก่อน ใช่วันนี้สู้ด้วยกันก่อน ก่อน นะฮะ มีพอร์ตหนึ่งที่เป็น A Queen Suited นะครับผม A Queen Suit เจอ A Queen of Suit All in Prefab กันประมาณ20 Big Buy ซึ่งในทัวร์นาเมนต์นี้ถือว่าใหญ่มากนะครับถือว่าดีก็แพ้โดนวันการ์ดฟลัชอุยตายได้ยินมาตลอดว่าฝั่งยุโรปเนี่ยก็เป็นชนชาติเป็นกลุ่มชาติที่แบบหินที่สุดแล้วในการเล่นโป๊กเกอร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แบ็คครับวันนี้เริ่ม2 ทุ่มเรามาเล่น4 ทุ่มแบ็คตอนเที่ยงคืน แล้ววันนี้นะครับผมก็กำลังจะรอเรียนกับ Poker Code Boot Camp นะครับผมเป็นวันแรกเลยของการเรียนคลาสนี้หลังจากที่มาประมาณ1 อาทิตย์นะเดี๋ยวมาลองดูกันว่าเขาจะสอนอะไรนะครับผมได้ยินแว่วๆมาว่าท็อปิกจะเป็นเกี่ยวกับแบบว่าเฮ้ยเรามีมุมมองกับโป๊กเกอร์ยังไงเรามีโกยังไงอะไรอย่างนี้นะแต่ผมก็ยังไม่ชัวร์นะเดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศกันครับผมเนื้อหาวันนี้นะครับก็เป็นเนื้อหา Remind Basic แล้วก็เป็นเนื้อหาบางอย่างที่แบบกลุ่มโปรเขาใช้กันเป็นแบบเบสิกเช่นเราต้องสวาปหุ้นกันแบบไหนหรือขายมังอัพแบบไหนแล้วก็แพลนยังไงอะไรเงี้ยวิธีการจองที่พักให้ถูกที่สุดคือเขามีเทคนิคหลายอย่างอะครับคิดว่าเป็นการ Remind ที่ดีเลยนะในการเซฟคอร์สมาทัวร์นาเมนต์คือถ้าสมมติตั้งใจเล่นจริงๆอะเราควรเก็บรายละเอียดให้ครบแบบที่เขาว่าก็ถือว่าดีมากๆครับในเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเนื้อหาหนักกว่านี้อันนี้ครับคือบูตแคมป์ของ Poker Code ครับที่ Harness ก็คือเข้ามาช่วยสอนเราในคลาสแรกครับแล้วเดี๋ยวคลาสต่อไปน่าจะเป็นคลาสที่ดีขึ้นเรื่อยๆคลาสนี้เป็นการแบบเป็นเบสิกพื้นฐานครับแล้วถ้าอยากเรียน Poker Code ครับก็สามารถซื้อที่เทรนเนอร์ตักได้เหมือนกันครับแล้วจะได้มีโอกาสมาบูตแคมป์นะบูตแคมป์เขาจัดเรื่อยๆนะบอกเดี๋ยวมีในยุโรปอีกหลายประเทศเลยต้องบอกว่า Harness เขาก็มีความที่แบบคือเขาเป็นโปรมาก่อนนะก่อนที่จะมาทำเป็นเบื้องหลังให้ Poker Code ครับต้องบอกว่าเขาเข้าใจโปรอยู่แล้วเขาเข้าใจผู้เล่นโป๊กเกอร์อยู่แล้วว่าเขาต้องการอะไรเพราะฉะนั้นเวลา Harness เข้ามาสอนเข้ามา advice หรือแม้แต่แบบเข้ามาตระเวนรอบแถวนั้นนะสัมผัสได้เลยว่าคือเขาคือคนที่เข้าใจแบบธุรกิจจริงๆเข้าใจคนจริงๆเข้าใจนักโป๊กเกอร์จริงๆก็จบไปแล้วกับเซสชั่นแรกของ Poker Code Boot Camp ใช่ครับเป็นไงบ้างครับคุณท็อปก็ถือว่าเป็นมินิบูตแคมป์ที่บรรยากาศน่ารักนะบรรยากาศอบอุ่นแล้วก็ฮันเนี่ยเขาก็เป็นมืออาชีพเขาเป็นโปรของ Poker Code ที่มาแชร์เรื่องขององค์ความรู้จริงๆก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนก็ครึ่งนึงอาจจะรู้อยู่แล้วแล้วก็ได้มา refreshment แต่ว่าก็มีหลายอย่างที่ได้มาเรียนรู้สิ่งใหม่เมื่อกี้น่าสนใจมากเลยคือเรื่องของ posture เรื่องของท่าทางการนั่งคือจริงผมคิดว่าผมเองเนี่ยก็มีท่าทางการนั่งที่โอเคแล้วนะ posture ที่ดีแล้วครับแต่ว่าไม่ได้เป็นตลอดเวลาแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นพวกโปรเนี่ยเขาเหมือนมีสติตื่นรู้ตลอดนะเขาทำเป็นรูทีนแสดงถึง vibe แสดงถึงออร่าได้เฉพาะตอนที่มีแฮนด์เท่านั้นตอนที่เราไม่มีแฮนด์อาจจะแบบโอเคก็ลดแบบว่าลดสมาธิของเราลงอ่ะลดโฟกัสเราลงใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะต้องโฟกัสตลอดเวลา 100% ไม่รู้พี่แชมป์คิดหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราโฟกัสและมีสติตลอดเวลาเนี่ยมันอาจจะใช้พลังงานน้อยกว่าการที่เราขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงก็ได้เรื่องการจดแฮนด์เป็นอีกอันหนึ่งที่เขาได้แชร์ไว้เนาะHarnessแชร์ไว้ว่าบางทีเราต้องบาลานซ์พลังในการจดแฮนด์เฮ้ยเราไม่ต้องคิดขนาดนั้นก็ได้ว่าโหอันนี้แม่งเบ็ดน้อยลงคนนี้เบ็ดมากขึ้นคนนี้เบ็ดใหญ่ตรงนี้อาจจะแค่คิดแบบเป็นพอยต์ใหญ่ๆซึ่งตรงนี้ผมว่าเป็นประโยชน์กับตัวเองมากว่าบางทีเราโฟกัสอย่างนี้ได้ประมาณแบบ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงแต่แม่งเริ่มแบบลอยละเอาพลังไปโฟกัสให้ถูกจุดประโยชน์ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคลาสวันพรุ่งนี้เขาจะสอนเรื่องอะไรเนาะ
each level, each break, you get 1 time break more.ตกแล้วครับที่27ก็คู่7เจอคู่ควีนตกแล้วจริงๆมันไม่ค่อยมีไพ่เล่นเมื่อกี้เราบอกคู่7ไปทีเจอคู่แจ็คหลบได้แทนต่อมาคู่7เหมือนเดิมเลยแล้วก็ตกครับประมาณ10กว่าปีกันเมื่อกี้มัน15 บิตเรากะว่าเรากดเขาอาจจะคอด้วยคู่5คู่6อะไรเงี้ยหมายถึงว่าบ้านนู้นนะไม่ใช่ประเทศหมายถึงบ้านโคหมายถึงว่าบ้านตัวนี้ก็ไฮแลนเดอร์เป็นรายการที่เรียกว่าไบอินน่าจะใหญ่ที่สุดถ้าไม่นับไฮโรลเลอร์นะครับก็คนเล่นก็ระดับหนึ่งแต่ว่าคนก็ไม่ได้เยอะมากอย่างที่คาดหวังผมแบ็คเข้า Day 2ครับแต่ว่าจาก Day 2ก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีแล้วก็ล่วงที่ Day 2ไม่ได้อินเดอร์มันนี่ครับใกล้มากนะจริงๆพอเข้า Day 2แล้วคนเหลือไม่เยอะมากเสียดาย In theory, he would have 45%. It is 3%, so it is a good call. And then imagine a future game. He jams, you call, you double ups through him. Suddenly you're the chip leader. Yeah, this is just like a super aggressive. โอ้ก็รู้สึกยินดีมากๆแฮปปี้มากๆนะครับกับคลาสโป๊กเกอร์โค้ดบูทแคมป์ที่เพิ่งเรียนจบไปเมื่อกี้นี้ครับโค้ชฟาเบียนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท็อปโปรนะครับก็สอนได้สุดยอดมากๆแล้วก็รู้สึกว่าคือเรามาที่นี่ก็เกือบ2 อาทิตย์แล้วนะได้เรียนคลาสนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทีมโป๊กเกอร์โค้ดนะครับที่จัดคลาสดีๆแบบนี้จัดทริปดีๆแบบนี้นะครับให้ผมได้มารวมถึงขอบคุณเทนาตักด้วยนะครับผมที่พามาหาประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ทั้งการท่องเที่ยวทั้งการเล่นโป๊กเกอร์แล้วก็ทั้งคลาสเรียนต้องบอกว่าครบถ้วนนะครับหาที่ไหนครบถ้วนอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะครับผมแฮปปี้มากๆนะครับขอบคุณมากครับต้องเทนาตักและโป๊กเกอร์โค้ดครับ
So, nochmal zur Wiederholung. Bitte die ID nicht in die Tasche, oder in die Bag, sondern nur auf die Bag, sondern auf die Bag schreiben. Just write your ID on the bag.แล้วตอนนี้นะฮะผมก็มาถึงเซาบวกแล้วผมก็อยู่ที่แลนด์มาร์คสำคัญก็คือสวนมิราเบลครับผมนี่แต่ว่าตอนนี้เขาปิดไม่ให้เราเข้าไปนะครับเพราะว่าเขาจะเปิดให้เข้าในช่วงแบบว่าฤดูใบไม้ผลิช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับก็เก็บรักษาดอกไม้เอาไว้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คสำคัญเพราะว่ามีหนังเรื่อง Sound of Music ขึ้นหน่อยตึ้งนะครับผมเป็นหนังแบบ OG ในตำนานนะครับที่เขาแบบว่าเป็นรูปผู้หญิงเต้นคลาสสิกมากๆนะฮะก็มาถ่ายอยู่บริเวณนี้นั่นเองแต่เสียดายครับว่าเราเข้าไปตรงนี้ไม่ได้นะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปเดินชมมันก็จะมีปราสาทมีวังแล้วก็มีสวนต่างๆตรงนี้นะฮะก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะไปที่ไหนต่อครับเซาบวกก็เป็นเมืองบ้านเกิดของโมซาร์ทนะครับผมเป็นนักเปียโนเป็นนักแต่งเพลงนะครับระดับโลกนะแต่เป็นคลาสสิกนะครับซึ่งบรรยากาศของเมืองครับเป็นธรรมชาติมีความคลาสสิกนะเราก็ไปมิวเซียมโมซาร์ทนะครับแล้วตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่บ้านเกิดของคีตกวีเอกของโลกครับผมโมซาร์ทครับนี่นะฮะซึ่งข้างในนอกจากเป็นบ้านเกิดโมซาร์ทแล้วก็ยังเป็นมิวเซียมด้วยนะฟิลเหมือนเรามาอยู่แบบอะไรบ้านเกิดของสุนทรภู่งี้เหรอ ฟิลแบบเรามาอยู่บ้านเกิดสุนทรภู่อะไรอย่างนี้แต่ว่าที่นี่เขาก็เป็นแบบว่าแหล่งท่องเที่ยวนะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในมิวเซียมกันว่าคุณโมซาร์ทนี้เขามีอะไรเก็บสะสมไว้บ้างครับผมกำลังจะถึงจุดยอดของปราสาทแล้วเขาว่ากันว่าเราก็จะเห็นเมืองเซาบวกได้อย่างแจ่มชัดนะฮะนี่ไงฉายเลยครับคุณผู้ชมสวยครับสวยนี่เราเห็นแบบว่าบ้านเมืองเซาบวกครับเป็นแบบว่าแบบมันเราอยู่ในแบบเมืองจำลองและข้างหลังผมนี่นะฮะก็คือวิวอันงดงามของเมืองเซาบวกออสเตรียนะฮะคุ้มค่ามากครับที่เดินขึ้นมานะฮะเพียงแค่3 ชั่วโมงจากซีเฟลครับใครที่เหนื่อยจากการเล่นโป๊กเกอร์ครับก็สามารถนั่งรถไฟมาเที่ยวได้ต้องบอกเลยว่าโอ้สวยไหมอย่าลืมครับมาเที่ยวเซาบวกกันครับผมขอบคุณโป๊กเกอร์โค้ดกับเทนตักมากครับที่พามาเที่ยวครับสุดยอดDie bringen wow. Very and die letzte 10 Minuten. Last. Oh, you don't want cashback. If you want, I'm asking. I do not want Heads up. Yeah.
จะเล่นไหมแล้วแต่มึงจะเล่นก็เล่นแล้วแต่เหี้ย ความยากนี่ก็แบบน้องๆไททันได้เลยอะเรียกว่าแซง APT แซงทุกอันเลยมันยากอยู่ครับแล้วก็มาถึงรายการสุดท้ายแล้วนะฮะที่ผมจะลงนะก็คือ Deep Stack No Limit Hold'em Winter Freeze Out ครับ230 ยูโรนะฮะปลายอาจจะช็อตๆนิดนึงครับ15 นาทีนะฮะอาจจะต้องฟลิปเร็วหน่อยเดี๋ยวเรามาช่วยเชียร์ผมนิดนึงครับผมรายการสุดท้ายแล้วขอเป็นสักบิ๊กวินเลยก็จะดีมากๆเลยครับผมลุยDas laufende Spiel ist das letzte Spiel in diesem Level nach diesem Spiel. 10 Minuten Pause. Last time in this level after this set, we'll break for 10 minutes. Information to the dealer. Zero jacks. Ace 4. Thank you. ครับผมก็ตกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โห No Limit Hold'em Freeze Out นะครับ Winter Party นะฮะแต่ไม่มีปาร์ตี้สำหรับผมนะฮะผมเมื่อกี้คู่แจ็คก็แพ้ A4 เขามาติด Flash River นะครับก็ GG ครับมาได้แค่นี้จริงๆนะครับโอ้โหสำหรับทริปนี้ก็เหนื่อยนิดหน่อยแต่ก็ขอบคุณมากครับทั้งโป๊กเกอร์โค้ดแล้วก็เทนาตักนะครับถ้าเกิดว่าไม่มี2ทีมนี้ผมคงไม่ได้มาสัมผัสประสบการณ์แบบนี้นะครับทั้งมาเที่ยวทั้งมาเรียนแล้วก็ทั้งมาเล่นโป๊กเกอร์แบบนี้นะครับแม้ว่าสุดท้ายมันอาจจะไม่ไปถึงฝั่งฝันไม่เป็นไรครับสู้ๆกับทุกคนไงก็ขอบคุณโป๊กเกอร์โค้ดกับเทนาตักที่คอยสนับสนุนคอยซัพพอร์ตด้วยครับผม